ในช่วงบ่ายของวันที่ 11 มีนาคม ปี 2011 ณ บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นได้เกิดคลื่นสึนามิลูกใหญ่พัดเข้ามาพังทลายทุกสิ่งจนไม่เหลือซากมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนหลายหมื่นคนแต่ที่ร้ายแรงที่สุดเลยก็คือเมืองนี้กลับต้องเจอกับภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของญี่ปุ่นในครั้งเดียวทั้งการเกิดแผ่นดินไหวสึนามิและการรั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสีที่มาจากการระเบิดของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์จนที่แห่งนี้ต้องกลายเป็นพื้นที่อันตรายและได้กลายเป็นพื้นที่รกร้างมานานนับ10 ปีข้าวของเครื่องใช้ที่แบบอยู่มาตั้งแต่ตอนที่เขาอพยพออกนะฮะยังอยู่แบบเหมือนเดิมแบบเละเทะปล่อยไปตามกาลเวลาแต่ในวันนี้ครับมีผู้คนจำนวนหนึ่งกลับเข้ามาอยู่อาศัยที่นี่แล้วและเราจะเข้ามาสำรวจร่องรอยของภัยพิบัติที่ยังหลงเหลืออยู่ณที่แห่งนี้กันและนี่คือฟุกุชิมะโซนที่ปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีสวัสดีครับทุกคนนะฮะต้อนรับเข้าสู่ Go and Go ครับวันนี้เรายังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นฮะนี่อยู่สถานีโตเกียวนะฮะก็วันนี้เราจะไปสถานที่หนึ่งซึ่งพิเศษนิดนึงนะฮะคือหลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินมาบ้างได้ยินข่าวว่าแบบเมื่อนานมาแล้วนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่เมืองฟุกุชิมะเนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่ามีสึนามิเข้าแล้วก็มีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยระเบิดขึ้นมาครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบเหตุการณ์ใหญ่มากนะครับที่มันเกิดขึ้นกับประเทศญี่ปุ่นและตอนนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบก็คือว่ามันมีบ้านเรือนนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับโรงงานไฟฟ้าเนี่ยฮะก็ได้รับผลกระทบจากกัมมันตรังสีบ้างจากแรงระเบิดจากอะไรบ้างทำให้ผู้คนในบริเวณนั้นเนี่ยย้ายออกหมดและไม่มีคนอยู่อาศัยมานานนับหลายปีแล้วนะฮะแต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันมีหลายๆจุดนะครับที่เราสามารถจะเข้าไปได้แล้วบางคนก็บอกว่าหลายๆพื้นที่ตรงนั้นน่ะปลอดภัยแล้วและเราสามารถไปเองได้นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเลือกที่จะใช้วิธีการคือไปกับทัวร์มันจะมีทัวร์ที่จะพาเราไปศึกษาเรื่องราวแล้วก็ไปยังสถานที่จริงในหมู่บ้านร้างที่เรียกได้ว่าถูกทิ้งเพราะเหตุการณ์โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันไปทัวร์ก็คือเขาจะนัดเรามาเจอตรงโตเกียวสเตชันนะครับโนรุมาชินอร์ทเอ็กซิสเขาจะถือป้ายอยู่ซึ่งเมื่อกี้ผมเห็นแล้วแหละผมแอบมาเดินเซอร์เวย์อยู่แล้วก็คนที่มานี่คือเราไปเป็นแบบไม่ private นะก็คือมีคนอื่นด้วยราคาเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะแต่ว่าราคาโหดอยู่นะเนี่ยกรุ๊ปอยู่ตรงนู้นแหละบัสคันนี้นะฮะคนค่อนข้างเยอะนะฮะเมื่อกี้ถ้าเรานับได้กรุ๊ปเราน่าจะประมาณ10กว่าคนคือจริงๆทัวร์เขาบอกเลยนะว่าถ้าจำนวนคนเขาไม่ถึง8อ่ะเขาจะไม่จัดแต่ถ้าเกิน8อ่ะเขาถึงจะไปนะฮะซึ่งมันก็ได้มีเมลมาเตือนเราประมาณ1อาทิตย์ก่อนถึงวันนัดนี่ก็ต้องมาลุ้นเอาแต่ใครจะเอา private ก็ได้นะฮะ private ราคาโหดมากGood morning, everyone. And so today's driver son is Kitano-san. Please give him big hands. Don't worry, because today's safe. Today's tour is totally safe. But if you'd like to monitor it, now I'd like to give it. Only for today because this is very expensive ones. ตอนนี้เรากำลังไปฟุกุชิมะนะฮะก็คือเดี๋ยวจะต้องนั่งรถไปแล้วเขาจะเป็นรถมินิบัสคันเล็กๆแล้วก็เดี๋ยวถึงที่นู่นก็คือก็น่าจะเริ่มทัวร์เลยเขาก็มีเครื่องเขาบอกว่าจะมีเครื่องให้เราใช้แต่มันแพงมากแต่บอกว่าหวังว่าจะได้คืนอะไรเงี้ยตลกโอเคนี่นะฮะเครื่องวัดกัมมันตภาพรังสีเขาให้แมปมานะฮะก็คือเหมือนจะอธิบายว่าแต่ละโซนนี่คือมันมีอะไรก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันโอเคครับและสำหรับการเดินทางมาสำรวจที่ฟุกุชิมะในครั้งนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเราเองเนี่ยก็เป็นนักท่องเที่ยวนะแล้วเราก็ต้องการข้อมูลเชิงลึกและอยากฟังจากเคสจริงๆด้วยนะครับเราก็เลยเลือกใช้วิธีการซื้อทัวร์ของคนญี่ปุ่นเลยดีกว่านะทัวร์นี้มีชื่อว่า Japan Wonder Travel นะครับซึ่งเป็นทัวร์แบบ1วัน one day trip คือไปเช้าเย็นกลับเลยไกด์ของเราในรอบนี้ครับคือคุณโนริโกะนะฮะซึ่งเขาจะพาเราไปพื้นที่รอบๆของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เคยเกิดระเบิดขึ้นนะตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่อนุญาตให้คนเข้าไปได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีค่ากัมมันตรังสีนะครับที่เรียกได้ว่าน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับโดยเขาได้จะให้เครื่องวัดเรามาด้วยนะ1เครื่องนะครับในการดูว่าตรงนั้นเนี่ยมีค่ากัมมันตรังสีเท่าไหร่
เครื่องแบบนี้ครับเขาจะเรียกว่า Geiger Counter นะครับและเครื่องวัดรังสีนี่แหละครับทำให้เราสามารถใช้วัดระดับรังสีในจุดต่างๆที่เราจะไปได้ด้วยโอเคครับตอนนี้นั่งรถมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเขาก็แวะเป็นจุดพักรถนะครับชื่อว่าโทโมเบะก็เขาจะให้พักประมาณ15 นาทีก็คือแบบเวลาเราซื้อน้ำแล้วก็ทำอะไรเสร็จเนี่ยแล้วเราค่อยกลับไปขึ้นรถนะเพราะว่าไปฟุกุชิมะเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณผมไม่มั่นใจนะแต่คิดว่าจากที่ดูในสเกจของเขาถึงประมาณ 11 โมงนะฮะซึ่งออก8 ถึง 11ก็น่าจะ3 ชั่วโมงไปดูอะไรกินกันเรียบร้อยนะซื้อกาแฟมากินก็ตอนนี้เขาน่าจะขึ้นรถกันแล้วแหละเดี๋ยวเราจะรีบไปนะฮะไปดูกันจริงๆเขามีทัวร์2แบบนะครับคือ1วันแบบนี้ที่เรามากับแบบ2วันซึ่ง2วันค้างด้วยอันนั้นน่าจะละเอียดกว่าแต่ว่ามันไม่ตรงกับช่วงที่เรามาพอดีก็เลยช่างมันเอาวันเดียวนี่แหละไปดูกัน สำหรับฟุกุชิมะเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางริมฝั่งตะวันออกของเกาะฮอนชูที่นี่ครับมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 1,800,000 คนเลยนะและการที่เรามาเยือนที่นี่ครั้งนี้นะครับเราไม่ได้จะไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวแบบปกติที่ทำกันนะแต่ว่าเรานะครับจะพาทุกคนไปยังโซนที่เคยเกิดภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ประเทศญี่ปุ่นเลยซึ่งอย่างที่รู้กันดีนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มักจะเกิดแผ่นดินไหวอยู่บ่อยครั้งครับเพราะด้วยลักษณะที่ตั้งนะครับที่อยู่บนรอยต่อของเปลือกโลกเป็นจำนวนมากแต่ว่าครั้งที่เรียกได้ว่ารุนแรงที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะฮะนั่นก็คือบริเวณริมชายฝั่งของฟุกุชิมะเนี่ยแหละครับเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะครับรู้จักกันในชื่อว่าแผ่นดินไหวโทโฮคุ 2011 เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 มีนาคม ปี 2011 ครับในช่วงเวลาบ่ายของวันนั้นเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวขนาด 9 ริกเตอร์ขึ้นซึ่งเป็นการสั่นไหวอย่างรุนแรงและสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลแต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับสิ่งที่ตามมาก็คือเกิดสึนามิที่มีความสูงถึง 40.5 เมตรครับสูงมากนะฮะและพัดจากชายฝั่งเข้าไปลึกถึง 10 กิโลเมตรครับเหตุการณ์นี้ครับมีผู้เสียชีวิตถึง 15,000 คนและสูญหายกว่าอีก 2,500 คนครับและอีกหายนะที่เกิดขึ้นตามมาเลยครับคือสึนามิครับได้พัดเข้าไปในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุจิมะไดอิจิซึ่งทำให้ระบบของโรงงานไฟฟ้าเกิดล่มขึ้นมาครับและส่งผลให้ระบบหล่อเย็นที่หล่อเลี้ยงแท่งเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ในเตาปฏิกรณ์เนี่ยหยุดทำงานลงและพอความเย็นไม่ทำงานครับอุณหภูมิก็สูงขึ้นเรื่อยๆท้ายที่สุดแล้วครับแท่งเชื้อเพลิงในเตาปฏิกรณ์เนี่ยก็เกิดการหลอมละลายรวมถึงเกิดการระเบิดของไฮโดรเจนครับซึ่งทำให้สารกัมมันตภาพรังสีรั่วไหลออกมาสู่ภายนอกโดยกัมมันตรังสีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสารอันตรายต่อร่างกายคนมากๆนะปกติแล้วเนี่ยครับคนเราจะมีค่ากัมมันตรังสีอยู่ในร่างกายอยู่แล้วแหละซึ่งจะรับมาจากพวกอาหารการกินต่างๆนะครับแต่ก็จะอยู่ในระดับที่น้อยมากจนไม่ได้เป็นอันตรายอะไรแต่กลับกันครับถ้าเป็นกัมมันตภาพรังสีที่รั่วไหลมาจากโรงงานโดยตรงเนี่ยนะครับอันนี้อันตรายต่อมนุษย์ถึงชีวิตแน่นอนซึ่งผลจากการรั่วไหลกัมมันตภาพรังสีทำให้ทางการญี่ปุ่นต้องออกคำสั่งอพยพประชาชนนะครับในพื้นที่รอบรัศมี 20 กิโลเมตรจากโรงงานให้ออกมาโดยเร็วที่สุดพื้นที่โดยรอบของโรงงานครับจึงกลายเป็นที่รกร้างและไม่มีผู้คนมานานนับ 10 ปีแต่ถ้าเรานะครับเปรียบเทียบความรุนแรงของเหตุการณ์โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดระหว่างที่ฟุกุชิมะกับเชอร์โนบิลในยูเครนเนี่ยนะครับที่ฟุกุชิมะเนี่ยยังถือว่ามีความรุนแรงที่ต่ำกว่าอยู่มากเลยนะฮะStation is Matsudo. And then right hand side is like electricity appliance shop. This shop has a story. It's going to be open. โอเคตอนนี้เรามามิวเซียมนะครับเทปโก้เขาจะพาเรามาดูมิวเซียมก่อนตอนนี้ถึงแล้วนะคือเมื่อกี้เครื่องมันดังขึ้นมาตอนผมเปิดอ่ะมันขึ้นไปประมาณ 0.3 กว่าแต่คือเครื่องมันดังขึ้นมาเลยที่ขับผ่านเมื่อกี้แล้วตอนนี้เราผ่านตรงนั้นมาแล้วซึ่งเรายังไม่ได้ไปตามเมืองที่เขาเคยอพยพออกนะฮะแต่เดี๋ยวเขาจะพาเรามาดูมิวเซียมก่อนเพื่อเก็บข้อมูลความรู้ต่างๆก่อนปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิก็ถูกปิดตัวลงไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ก็ยังมีเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งนะครับประจำการอยู่เพื่อทำการปลดระหว่างโรงงานนี้ให้ปลอดภัยแบบ 100% ครับซึ่งก็คาดกันว่าจะใช้เวลาอย่างน้อยๆเลยเนี่ยนะก็คือ50 ปีที่ทั้งเก็บเศษซากความเสียหายขนย้ายแท่งเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ออกมาจนหมดซึ่งถ้าใครนะครับอยากมาศึกษาข้อมูลหรือว่าประวัติต่างๆเนี่ยนะครับเราสามารถมาได้ที่ TEPCO Decommissioning Archive Center หรือพิพิธภัณฑ์การปลดระวางโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์
ของเทปโกนะครับด้านในเนี่ยจะมีการจัดแสดงข้อมูลต่างๆทั้งเรื่องของเหตุการณ์ระเบิดวิธีการทำงานและขั้นตอนการรื้อถอนโรงงานด้วยนะโดยผู้สร้างศูนย์นี้ขึ้นมาครับก็คือเทปโกนั่นแหละครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่ดูแลโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้อยู่นี่เองโอเคครับเราออกมาจากเทปโก้นะครับก็คือง่ายๆนั่นก็คือองค์กรที่เขาสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับที่อยู่ตรงฟุกุชิมะนี่แหละแล้วเขาก็เล่าให้ฟังถึงการรื้อถอนนะคือเข้าไปข้างในเนี่ยครับมันจะมีวิดีโออธิบายเลยว่าตั้งแต่แบบตอนเริ่มต้นว่าตอนนั้นเนี่ยมันเกิดแผ่นดินไหวขึ้นแล้วมีสึนามิแล้วโรงงานไฟฟ้าเนี่ยที่มันมี4ที่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ4 reactor อ่ะระเบิดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อนะหลังจากระเบิดเสร็จเขาเนี่ยเข้าไปจัดการอะไรบ้างเช่นแบบเข้าไปฟื้นฟูพื้นที่เข้าไปปิดกั้นนะครับไอตัวเตาปฏิกรณ์เนี่ยก็คือล็อกไม่ให้มีสารกัมมันตรังสีออกมาสั่งอพยพผู้คนนะฮะแล้วก็มีการสร้างกำแพงกันขึ้นสึนามิแล้วก็พูดถึงเรื่องการบำบัดน้ำนะครับว่าเฮ้ยมันลดสารในนั้นยังไงนะครับคือเขาเหมือนให้เราเห็นภาพรวมก่อนแต่เดี๋ยวตอนนี้เขาแวะตรงข้างหลังเนี่ยเป็นที่กินข้าวนะฮะเราจะกินข้าวเสร็จปุ๊บต่อไปเนี่ยเขาจะพาไปเจอคนโลคอลที่เขาน่าจะได้ผลกระทบจากเรื่องนี้นะครับว่าเขาตอนย้ายออกตอนอยู่อาศัยอะไรเป็นยังไงแล้วก็จะไปดูสถานที่จริงครับทุกคนไปสิ่งที่ชอบที่สุดเมื่อกี้ในรถนะก็คือเขาพาเรามากินข้าวตรงนี้ใช่ไหมแล้วฝรั่งข้างหลังก็ถามว่าอาหารที่เนี่ยครับวัตถุดิบปลูกแล้วผลิตจากที่นี่หรือเปล่า เขาก็บอกว่าก็ใช่นะว่าผลิตจากที่นี่แล้วก็มีจากที่อื่นๆด้วยมามิกซ์กันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่ต้องกังวลปลอดภัยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาบอกแต่ว่าไม่รู้แหละเราก็กินที่นี่แล้วแหละเราไม่ได้กินที่อื่นเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอาหารในโซนนี้เป็นยังไงมาทุกคนข้าวที่สั่งนะครับเป็นเรียกว่าทงคัตสึหมูทอดซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นผลผลิตจากในโซนนี้ก็คือมากินให้ดูตอนนี้เราอยู่ศูนย์อาหารใช่ไหมข้างในก็จะมีที่ช้อปปิ้งครับมีที่ขายของเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตรงนี้มันจะขึ้นเท่าไหร่อย่างตอนที่เรานั่งรถมาครับมันขึ้น0.01 ถึง 0.009 นะครับตรงขับรถมาคือปกติตรงนี้มันแค่ 0.03 เองฮะไม่ได้เยอะมากก็คือโซนเนี้ยดังตึ๊กปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเหตุการณ์ภัยพิบัตินี้ก็ผ่านมานานนับ10 ปีแล้วแหละทุกๆอย่างนะครับก็ได้รับการแก้ไขป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้งแต่ว่าก็ยังมีประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบันครับนั่นก็คือการที่ทางโรงงานไฟฟ้าเนี่ยได้ปล่อยน้ำเสียที่บำบัดแล้วลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งสิ่งนี้นะครับก็ได้มีหลายๆฝ่ายนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็แสดงความกังวลถึงความปลอดภัยฮะเพราะว่าตัวน้ำเสียที่ว่าเนี่ยเป็นน้ำที่ใช้หล่อเย็นเครื่องปฏิกรณ์ครับส่งผลให้ตัวน้ำเนี่ยนะครับมีการปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีซึ่งการนำน้ำมาบำบัดเนี่ยนะครับจะเป็นการกรองเอาธาตุกัมมันตรังสีนะครับออกไปแต่สุดท้ายแล้วครับสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือสารทริเทียมนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีไหนนะครับที่สามารถกำจัดสารนี้ออกไปจากน้ำได้ครับจะสามารถทำได้เพียงทำให้มันเนี่ยเจือจางลงเท่านั้นซึ่งก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญออกมาบอกนะครับว่าถ้าสารนี้มีอยู่ในปริมาณที่น้อยเนี่ยก็จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับสิ่งนี้ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ดีแหละครับว่าผลกระทบระยะยาวจะเป็นอย่างไรมันจะปลอดภัยจริงๆหรือไม่ครับนั่นก็ต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูกันต่อไปเมื่อกี้ไกด์แจกส้มนะฮะซึ่งแน่นอนนะทุกคนนี่คือส้มจากแหล่งชั้นดีที่นี่เลยพูดเล่นนะก็เขาให้ไปกินจากกินก็เก็บไปกินถึงแล้วครับนี่คือเมืองฟูปะตะทาวน์นะครับก็เขาบอกว่าเป็นสถานีรถไฟสถานีสุดท้ายของสายโจบันไลน์นะฮะซึ่งเราจะต้องมาที่เมืองนี้แล้วก็เมืองนี้มันก็จะมีหลายๆโซนที่เป็นแบบบ้านร้างตึกร้างบ้างอะไรบ้างร้างบ้างเพราะว่ามันก็มีคนมูฟออกจากโซนนี้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเรามาเช็คค่ากัมมันตรังสีดีกว่านะฮะกำลังวัดอยู่คือหน่วยมันเป็น
ผมอ่านไม่ออกอะเขาเรียกว่าขึ้นไม่เยอะฮะแต่ว่าโซนนี้ก็เริ่มโอเคนะตอนทางระหว่างขับผ่านมาตรงนั้นดังแต่ตรงนี้พอตรงเริ่มเป็นที่คนอยู่อาศัยครับก็ไม่ได้สูงมาก 0.12 ตอนนี้นะเขาให้เครื่องนี้มานะครับเอาไว้ฟังแต่ยังไม่มั่นใจว่าให้ฟังอะไรเดี๋ยวไปดู So today we have both participants from within Japan and people who are outside of Japan, and we're going to be doing the tour in Japanese and English. We request the participants who want to listen to the content in Japanese to please step forward, and people who are listening to the tour in English, even if you're a little bit far away from the group, you can hear me because I'll be using this device. โอเคครับและตอนนี้เขาจะพาเราเดินรอบเมืองนะครับประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็จะเล่าต่างๆให้ฟังส่วนคนที่มาเป็นไกด์คนหนึ่งนะครับที่มาเนี่ยเขาบอกเขามาจากโตเกียวนะฮะแล้วเขาก็มาที่นี่ในช่วงที่หลังจากเกิดเหตุไปแล้วเพราะว่าเหมือนแบบไม่มั่นใจว่าเมื่อกี้ฟังเหมือนเขาบอกว่ามาช่วยแล้วก็แต่งงานแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นชาวฟูบาตะเต็มตัวแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนนักเรียนที่มาทำงานที่นี่แล้วก็แบบแปลภาษาให้ประมาณนั้นเมืองที่เรามากันเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในเมืองของฟุกุชิมะที่ได้รับผลกระทบครับนี่คือเมืองฟุตาบะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่กลางพื้นที่ชายฝั่งของจังหวัดฟุกุชิมะเลยนะและอยู่ข้างๆกับเมืองโอคุมะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เลยซึ่งในช่วงก่อนเกิดภัยพิบัติเนี่ยนะครับเมืองนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมของคนญี่ปุ่นมีธรรมชาติที่แบบอุดมสมบูรณ์มีการปลูกข้าวทำไร่ครับและก่อนที่จะมีพลังงานนิวเคลียร์เข้ามาเนี่ยนะครับคนในเมืองนี้ก็ใช้พลังงานจากถ่านหินมาก่อนจนการเข้ามาของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ในปี 1967 ทำให้เมืองนี้ครับมีการขยายตัวมากขึ้นมีการจ้างงานจนคนเนี่ยครับเริ่มทยอยย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนี้กันมากขึ้นจนหลังจากที่เกิดสึนามิขึ้นครับเมืองนี้ก็ถูกทำลายและเสียหายอย่างหนักและมีผู้เสียชีวิต20รายและสูญหายอีก1รายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยครับซึ่งเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคนในท้องถิ่นของที่นี่นะฮะเขาก็ได้เล่าให้เราฟังนะครับว่าเมืองนี้เนี่ยมีคนกลับมาอยู่อาศัยอีกครั้งนะครับเมื่อปี 2022 นี่เองนะและปัจจุบันนี้นะครับก็มีคนมาอาศัยอยู่แค่ประมาณ100คนเท่านั้นเองครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ได้เลือกที่จะกลับมาอยู่กันหรอกนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าย้ายออกไปแล้วใช่ไหมก็ไปตั้งถิ่นฐานที่อยู่กันใหม่เรียบร้อยแล้วหรือถ้าจะให้กลับมาเนี่ยนะครับก็เหมือนกับแบบโอ้โหต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งอ่ะและถึงแม้ทางการญี่ปุ่นนะครับจะออกประกาศยกเลิกการอพยพในพื้นที่ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยนะแต่สุดท้ายครับก็ยังมีฝ่ายที่มีความกังวลในเรื่องของสารกัมมันตรังสีที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ในดินหรือว่าธรรมชาติต่างๆครับก็เลยกลายเป็นว่าปัจจุบันนี้มีคนกลับมาอยู่อาศัยในเมืองนี้เพียง100คนเท่านั้นเองนี่ครับบ้านนี้เขาบอกว่า12ปีที่แล้วนะครับไม่ได้ซ่อมอะไรเลยปล่อยไว้อย่างนี้แล้วร้านข้างๆอ่ะอันนี้ก็คือปล่อยล้างเหมือนกันแต่ว่ายังมีของอยู่ข้างในอยู่เลยตรงนี้นี่อยู่ห่างจากโรงงานนิวเคลียร์แค่4กิโลนะฮะประมาณ 4.4 กิโลที่เราอยู่เนี่ยใกล้มากแต่ว่าเขาเริ่มซ่อมแซมแล้วให้คนกลับเข้ามาอยู่แล้วนะครับข้างในนี้เป็นคอมมูนิตี้พลาซ่านะฮะก็คือปั๊มน้ำมันเก่าก็ปล่อยล้างนะฮะอันนี้สถานีดับเพลิงครับก็ร้างจะบอกว่าเรามาตอนที่เขาแบบเริ่มฟื้นฟูไปเยอะแล้วเหมือนกันเนาะสถานีรถไฟก็คือใช้งานได้แล้วนะครับแล้วก็พวกตึกอะไรอย่างเงี้ยเขากำลังซ่อมอยู่แต่ว่าบ้านหลายๆหลังเนี่ยที่ไกลจากสถานีไปหน่อยเนี่ยก็ยังคงเป็นบ้านร้างอยู่นะเราจะเห็นข้าวของเครื่องใช้ที่แบบอยู่มาตั้งแต่ตอนที่เขาอพยพออกเนี่ยฮะยังอยู่แบบเหมือนเดิมแบบเละเทะปล่อยไปตามกาลเวลาแต่บ้านหลายๆหลังเนี่ยเรื่องนี้พิสูจน์อย่างหนึ่งว่าญี่ปุ่นเนี่ยบ้านเขาคุณภาพสูงมากนะคือบางหลังเนี่ยที่เราเห็นเมื่อกี้12ปีไม่ซ่อมอะไรเลยมันยังดูใหม่อยู่เลยมันยังดูแบบไม่พังคือมันเหมือนกับเขาน่าจะสร้างไว้มาตรฐานดีมากนะฮะแล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเมืองนี้ก็ดังเรื่องมีเทศกาลดารุมะเนี่ยเขาจะมีเพนไว้บนกำแพงเมื่อกี้ไกด์เขาก็เชิญชวนนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้อยู่มาที่นี่คนย้ายมาอยู่100คนแล้วอยากเป็น101ไหมถ้าอยากเป็น101ก็เรียนเชิญนะฮะฟูบาตะฟูตาบะถูกแล้วนี่ฮะอันนี้คือก่อนหน้านี้อันนี้เป็นโฆษณาสังหานะครับเขาเขียนประมาณว่าเนี่ย restart เริ่มต้นใหม่แล้วก็ข้างล่างเขียนประมาณว่ากำลังตามหาผู้เช่าผู้มาอยู่อาศัยอะไรประมาณนั้น
เมื่อกี้ครับเครื่องมันขึ้นดังไปถึง 0.4 มันก็ดังที่ดื้อแล้วเขาเล่าว่าโซนแม่น้ำเนี่ยคนชอบมาตกปลากันแต่ตอนนี้ยังมีหรือเปล่าไม่มีแล้ว ไม่มีใครตกเขาเล่าว่าคือถ้าคุณมาที่นี่ตอนกลางคืนนะมันจะมืดมากเพราะเหมือนมันไม่มีไฟอ่ะแล้วมันก็ไม่ค่อยมีมันไม่มีคนอยู่ใช่ไหมแล้วบอกว่าแล้วถ้าเจอคนอ่ะก็ดูให้ดีนะว่าใช่คนหรือเปล่านะฮะคือตอนกลางคืนน่าจะน่ากลัวมากครับว่ามันมืดแล้วมันยังไม่ค่อยมีไฟสาธารณะมันไม่มีบ้านเขาเรียกว่าอะไรบ้านไม่มีคนอยู่อ่ะคือตอนนี้เพิ่งมาอยู่100 กว่าคนนะฮะทุกคนมันก็จะแบบยังเป็นเหมือนกับเมืองที่ดูใหญ่แต่ไร้ซึ่งผู้คนนี่เรากำลังเดินไปเรื่อยๆครับกำลังพาไปดูจุดอื่นอันนี้ก็เป็นเหมือนลานกว้างของเมืองนะเขาก็กำลังฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วมีไฟสปอตไลท์น่าจะใช้จัดงานต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาบอกว่านี่ห้องสมุดนะฮะเขาบอกว่าร่มตรงประตูเนี่ย12 ปีที่แล้ววางไว้ยังไงตอนนี้ก็ยังอยู่แบบเดิมเนี่ยร่มอันเนี้ย12 ปีเหมือนเดิมเป๊ะอันนี้คือบ้านที่ถูกทิ้งไว้นะฮะโหว่าพังหมดแล้วอะนี่คือบ้านกำลังจะถล่มแบบอีกนิดเดียวก็พังแล้วอะแถวนี้นะฮะก็คือบ้านพวกนี้ก็คือถูกปล่อยทิ้งร้างหมดแล้วอันนี้ศาลเจ้าในเมืองนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ให้คนเข้านะแต่เขาน่าจะมีการมารีวิวใหม่แล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าดูสวยมากโอเคเข้าได้สรุปแต่คือเขาบอกว่าศาลเจ้าเนี้ยมันเคยพังลงมาแล้วนะฮะแล้วเขาอะสร้างใหม่แต่ว่าใช้หลังคาเดิมเพราะว่าหลังคามันยังดีอยู่แต่ว่าตัวบ้านตัวหลังมันเนี่ยสร้างใหม่หมดนี่ครับเราก็สามารถมาไหว้ได้แล้วโอเคทุกคนตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่คือการทัวร์รอบเมืองฟุบาตะนี่คือว่าพามาดูเมืองที่กำลังฟื้นฟูนะครับแล้วก็จะกลับมาเป็นเมืองที่คนมาอยู่อาศัยอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่เราก็จะเห็นว่ายังมีบ้านหลายๆหลังเนี่ยยังร้างอยู่แล้วก็ยังมีการแบบซ่อมแซมบางหลังเนี่ยเริ่มซ่อมแล้วก็เดี๋ยวฉากนี้เราจะไปอีกเมืองหนึ่งซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเมืองต่อไปจะเป็นเมืองที่อยู่ไกลโรงงานไฟฟ้ามากกว่าแต่ได้รับผลกระทบจากสึนามิตรงๆตอนนั้นเดี๋ยวไปดูกันนี่ฮะอันนี้เขาเป็นชาวเมืองนะเขามาช่วยกันปลูกดอกไม้ตรงสถานีนะครับกำลังช่วยกันฟื้นฟูเมืองนะเนี่ยเนาะคนที่กลับมาอยู่อะครับเขาก็แบบมาช่วยกันฟื้นฟูให้เมืองกลับไปสวยงามเหมือนเดิมเมื่อต่อไปจะอยู่ไกลจากตรงนี้ออกไปหน่อยนึงชื่อเมืองคือนามิเอะโอ้ไปดูกันและไหนๆนะครับเราก็แวะเข้ามาในโซนเมืองนามิเอะกันแล้วนะเรามาพูดถึงเมืองนี้กันสักหน่อยครับสำหรับเมืองนี้นะครับจะตั้งอยู่ทางด้านบนตอนเหนือของเมืองฟุตาบะนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้ก็จะถูกเรียกว่าโกสต์ทาวน์ไปแล้วแหละหรือว่าเป็นเมืองผีไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นบ้านร้างเป็นเมืองร้างแทบทั้งหมดเลยนะฮะถ้าให้เปรียบเทียบความเสียหายระหว่าง2เมืองนี้กันแล้วเนี่ยนะเมืองฟุตาบะเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบจากการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีมากกว่าครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงงานมากกว่าใช่ไหมแต่ว่าเมืองนามิเอะเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่ได้รับความเสียหายจากสึนามิมากกว่าครับอาคารบ้านเรือนครับก็จะเกิดความเสียหายหนักมากส่วนชาวเมืองจำนวนกว่า 20,000 คนเนี่ยนะครับก็ได้มีคำสั่งครับให้ต้องถูกอพยพกระจัดกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศญี่ปุ่นแต่ปัจจุบันนะครับหลังจากที่มีคำสั่งยกเลิกการอพยพนะครับพื้นที่ต่างๆรวมถึงย่านการค้าบางส่วนของเมืองเนี่ยก็กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งแล้วนะแต่ก็ยังคงมีพื้นที่นะครับที่เป็นบ้านนะครับส่วนใหญ่ยังคงปิดเอาไว้นะเนื่องจากยังพบการปนเปื้อนอยู่ครับซึ่งก็ยังถือว่าไม่ปลอดภัย 100% นั่นเองโอเคตอนนี้เรามาอยู่ในโรงเรียนเก่านะฮะซึ่งโดนสึนามิไปแล้วก็ปัจจุบันเขาเปลี่ยนมาเป็นเหมือนแบบพิพิธภัณฑ์เหรอสักอย่างที่นี่300 เยนนะครับ Ruin of Great East Japan Earthquake นามิเอะ
Ukedo Elementary School และที่นี่นะครับยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ยังคงเหลือเศษซากต่างๆให้เราได้เห็นกันอยู่ครับนี่คือโรงเรียนประถมอุเคโดเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเมืองนามิเอะนั่นเองนะโดยในวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับทางโรงเรียนเนี่ยมีการเรียนการสอนปกติเลยนะแต่จนถึงเวลา 14:46 นาทีครับก็ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นแต่ว่าในเวลาไม่กี่นาทีต่อมานะครับก็ได้มีประกาศเตือนสึนามิดังขึ้นอีกครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับที่ทางโรงเรียนเนี่ยเขาสามารถอพยพทั้งนักเรียนและก็คุณครูเนี่ยออกมาได้ทันครับจนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยนะแม้โรงเรียนเนี่ยนะครับจะอยู่ใกล้กับชายฝั่งเพียง 300 เมตรเท่านั้นเองนะครับโดยร่องรอยที่ถูกทิ้งเหลือไว้ครับก็คือความเสียหายของอาคารครับทั้งเพดานกระจกหรือแม้แต่สิ่งของต่างๆก็ต่างกระจัดกระจายนะครับถูกทำลายด้วยความรุนแรงของแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิด้วยซึ่งในปี 2021 ครับก็ได้มีการเปิดอาคารให้คนทั่วไปเนี่ยได้มาเข้าชมกันครับสิ่งของต่างๆในโรงเรียนเนี่ยครับก็ยังคงถูกรักษาเอาไว้ให้อยู่ในสภาพเหมือนวันที่ได้รับความเสียหายอยู่เลยซึ่งก็เป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ที่เป็นสัญลักษณ์เตือนใจถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นนั่นเองครับชอบญี่ปุ่นอย่างหนึ่งนะพอมันเกิดเหตุอะไรที่มันเป็นแบบอย่างเช่นอย่างเงี้ยโรงเรียนนี้โดนสึนามิใช่ไหมครับถล่มเสร็จปุ๊บคนย้ายออกเพราะเรื่องของกัมมันตรังสีเนี่ยเขาก็เปลี่ยนจากโรงเรียนปกติให้กลายเป็นเหมือนสถานที่ที่เราสามารถมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้เงี้ยว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในสมัยนั้นในตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันคือตรงนี้มันอยู่ใกล้ทะเลมากนะครับประมาณเขาเขียนว่า300 เมตรก็คือโดนเต็มๆที่นี่มี 0.12 ครับก็ไม่ได้แรงมากหมู่บ้านเมื่อกี้ฟูตาบะนี้แรงกว่าไม่ถูกสักทีนี่ครับคือหลังจากที่เขาพังใช่ไหมฮะตรงนี้เป็นห้องเรียนเขาก็กั้นรั้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำเป็นเหมือนที่ให้ดูว่าเนี่ยสิ่งที่โดนผลกระทบจากสึนามิหรือภัยธรรมชาติเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้เป็นอ่างล้างมือของเด็กๆเนี่ยมันจะอยู่เตี้ยนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นของเด็กอะเตี้ยระดับนี้ก็ทุกวันนี้ไม่ได้ใช้นะฮะคือเขาก็พยายามกั้นไอ้ตรงที่มันเป็นซากปรักหักพังเพราะว่ามันอันตรายแหละแล้วตรงนี้ก็คงเคลียร์แล้วว่าแบบเดินได้ในนี้ก็มีรูปนาฬิกานะครับเหมือนประมาณว่านาฬิกาหยุดเดินตอนที่มันเกิดเหตุเหรอนี่ฝุ่นจริงนะอนุรักษ์ไว้ให้ได้ดูกันคอมพิวเตอร์นะครับที่เขาใช้ตอนนั้นยังมีเครื่องไลท์ CDRW อยู่เลยดูนะครับอันนี้คือเต้าไฟแบบมันเหมือนมันพรุนหมดแล้วว่าเห็นปะมันน่าจะโดนน้ำทะเลกัดด้วยไหมแล้วก็พรุนด้วยทุกคนมาดูตู้ดับเพลิงฮะเนี่ยเขาเหมือนยังใช้อยู่เลยปะตรงนี้เขาเขียนว่าตอนบ่าย 2:54 นะครับเกิดแผ่นดินไหวนอกชายฝั่งฟูกุชิมะแล้วก็ตอนเขาเริ่มการอพยพขึ้นเนาะแล้วก็มี after shock ต่อด้วยแล้วก็ตอน 15:14 ครับหลังแผ่นดินไหวเสร็จบ่าย 3:14 ก็สึนามิซึ่งเดิมเนี่ยเขาประกาศว่า3 เมตรแต่ตอนหลังมีการแก้ไขครับว่าสูง6 เมตรครับทุกคนคิดภาพคลื่นที่สูง6 เมตรฮะซัดเข้ามาแล้วคือแบบนึกภาพไหมมันสูงกว่าตัวเราโหอันนี้เขาเขียนว่าเนี่ยครูแล้วก็นักเรียนอพยพไปยังโอฮิรายามะนะครับเป็นภูเขาก็คือพาทุกคนหนีไปตอนประมาณบ่าย 3:25 อันนี้เขียนว่าตอนบ่าย 3:30 ฮะมีการประกาศแก้ไขความสูงคือตอนแรกประกาศไว้3แก้ไขเป็น6และแก้ไขอีกครั้งคือ10 เมตรคลื่นสูง10 เมตรให้ทุกคนหนีขึ้นไปบนภูเขาทันทีครับแล้วก็โหในป้ายเขาก็เล่าต่อนะครับว่าตอน 4 โมงเย็นนะฮะนักเรียนก็ขึ้นไปถึงยอดเขาโอฮิระก็คือเหมือนแบบครูก็เขาก็เล่ามาว่าครูเนี่ยก็พยายามดูว่าแบบนักเรียนทุกคนมาครบไหมอะไรอย่างงี้เนาะคือเขาบอกว่าเมื่อไปถึงเนี่ยครับสถานที่ครูเริ่มปีนทิวทัศน์เมืองที่เคยไปที่นั่นก็คือเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคือเมืองเนี่ยภาพที่ทุกคนเห็นตอนนั้นเนี่ยก็คือกลายเป็นมหาสมุทรแบบทับไปในเมืองหมดเลยซึ่งมันเป็นภาพที่คิดว่าพวกเราอาจจะจินตนาการไม่ออกสำหรับคนที่ไม่ได้เคยประสบเหตุการณ์เหล่านี้โดยตรงนะมันนึกไม่ออกแน่นอนแต่แบบคนอยู่ตรงนั้นก็คือแบบก็คงแบบน่ากลัวสำหรับเขามากๆนะอันนี้เขาเล่าว่าตอน 4:40 นะครับมันมีรถบรรทุกขับมาผ่านมาแล้วก็บรรทุกทุกคนเนี่ยไปด้วยไปศาลากลางนะก็คือเด็กๆก็ได้ขึ้นรถบรรทุกไป
อันนี้ก็เขียนว่าวันที่11เดือนมีนาคมนะครับปี2011เนี่ยความสูงของสึนามิที่เข้ามาตรงเนี้ยคือสูงเท่าตรงนั้นที่เขาขีดไว้สีฟ้าเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะไปยืนเทียบให้ทุกคนดูจะได้รู้ว่าน้ำมันสูงแค่ไหนเนี่ยทุกคนจะยืนเทียบให้ดูครับนี่คือตัวคนนะฮะแล้วนั่นตรงนั้นคือความสูงของน้ำคือคิดว่าคำว่า10 เมตรเนี่ยก็คือ10 เมตรตอนกำลังจะเข้าฝั่งพอถึงฝั่งแล้วคลื่นมันกระแทกลงมาเนี่ยความสูงของน้ำก็คือเท่านี้ทุกคนดูสูงเท่านี้ก็คือถ้าน้ำมายังไงถ้าเป็นคนที่โดนโหรอดยากมากโอเคเขาก็เล่าต่อนะครับว่าตอน5 โมงเย็นเนี่ยก็คือรถบรรทุกคันนั้นก็ขับพานักเรียนไปส่งถึงศาลาว่าการนามิเอะแล้วก็ยืนยันว่าเด็กนักเรียนทุกคนปลอดภัยนะครับที่โรงเรียนนี้แล้วก็มีการส่งเด็กคืนให้กับผู้ปกครองเพราะฉะนั้นก็คือที่นี่ถือว่าเซฟตี้เด็กได้แบบทันท่วงทีมากๆนะอันนี้จากที่ผมอ่านนะอันนี้อารมณ์ประมาณมานีปิติชูใจแก้วกับกล้าเจ้าดำ ในหนังสือแบบเรียนของไทยเอาฟิลนั้นโอเคครับเราขึ้นมาชั้น2ชั้น2เนี่ยเป็นชั้นที่เขารีโนเวทใหม่แล้วนะฮะจะไม่เหมือนชั้นล่างที่เขาปล่อยให้มันเป็นแบบตามตอนที่เพิ่งโดนเลยคือชั้น2เนี่ยมันทำใหม่ได้ไม่ยากเพราะว่ามันไม่ได้พังเยอะเนื่องจากตอนน้ำมาเนี่ยมันน่าจะถึงชั้น2ไม่ค่อยเยอะนะฮะแต่ชั้นล่างเนี่ยน่าจะโดนเต็มก็เลยพังหมดเลยชั้น2เนี่ยถือว่ายังโอเคมีแบบพังบ้างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้แบบเละเทะอันนี้น่าจะเป็นภาพนะครับนี่คือโรงเรียนนะครับโรงเรียนตรงนี้แล้วข้างหลังน่าจะเป็นภูเขาที่ทุกคนต้องอพยพขึ้นไปณเวลานั้นโอ้โหก็ไกลอยู่นะแต่หนีทันนี่คือสภาพเมืองตอนบ่าย 3:54 นะครับในวันที่เกิดขึ้นสึนามิขึ้นก็คือน้ำเนี่ยท่วมเข้ามาหมดอันนี้คือโรงเรียนแล้วก็รอบๆนะครับตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นช่วงเกิดเหตุนะครับหลังเกิดเหตุเสร็จเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาเนี่ยต้องสวมชุดป้องกันกัมมันตรังสีเห็นไหมแต่ว่าทุกวันนี้มันก็คือตั้งแต่ปี 2011 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วอะ12 ปีผ่านมาทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นแล้วนี่ทุกคนน้ำถึงตรงนี้ครับตรงนี้ก็คืออันนี้คือบันไดชั้น2ก็คือพอดีชั้น2พื้นชั้น2อันเนี้ยถ้าผมยืนตรงเนี้ยก็คือประมาณเนี้ยแล้วก็ลงไปข้างล่างก็เป็นอย่างนั้นแหละนี่รูปแมวน้ำ แมวน้ำเหมือนคุณลุงอะไม่ได้บูบี้นะครับแต่ว่าเหมือนจริงๆสิ่งหนึ่งที่เสียดายคือจริงๆเราอยากเข้าไปในเมืองนามิเอะนะครับคือในเมืองเนี้ยยังถือว่าเป็นเมืองแบบบางคนเรียกว่าเมืองผีไปแล้วเพราะว่าบ้านมันพังเยอะมากครับแล้วก็คนยังไม่ได้ย้ายกลับเข้ามาเนาะมันก็จะเป็นสภาพเมืองที่แบบพังๆเนี่ยเราอาจจะมีรูปบางส่วนที่หามาให้ดูได้นะแต่คือตอนนี้ญี่ปุ่นเองเขาก็กำลังพยายามฟื้นฟูนะครับพวกโซนเนี้ยให้กลับมาอยู่อาศัยได้เหมือนเดิมแต่ก็ยังคงมีคนมาอยู่น้อยอยู่นะฮะก็เสียดายที่ไม่ได้พาเข้าไปดูข้างในนะเพราะว่าทัวร์เขามีเวลาให้เราเท่านี้แต่ถ้าใครอยากขับมาดูเองก็ได้นะเพราะว่าโซนที่เขาห้ามเข้าเนี่ยมันคือโซนใกล้ๆกับโรงงานไฟฟ้าตรงนั้นเขาจะมีกั้นทางไว้เลยแต่โซนรอบนอกที่เป็นแบบบ้านคนอะไรอย่างเงี้ยมันให้เข้าได้แล้วนะครับแล้วก็ค่ากัมมันตรังสีเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะถือว่าต่ำนะคือผมไม่มั่นใจว่าตอนตรงใกล้ๆเนี่ยมันน่าจะสูงแหละแต่ข้างนอกเนี่ยมันก็เริ่มน้อยแล้วอย่างตอนนี้ก็คือวัดอยู่ที่นี่ฮะ0.12เท่านั้นเองก็คือมากกว่าปกติแต่ไม่น่าจะเป็นอันตรายเพราะเขาให้คนกลับเข้ามาอยู่ได้แล้วอันนี้จะออกตัวก่อนครับผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เยอะนะเหมือนอ่านมาผ่านๆเนี่ยแต่รู้แค่ว่าโอเคหน่วยเนี้ยมันคือหน่วยย่อยอีกเพราะว่าถ้าเป็นMSV เนี่ยมันจะสูงกว่านี้ครับ MSV ประมาณ0.1 MSV เนี่ยจะเป็นเริ่มพวกแบบรังสีเอ็กซเรย์แบบที่เขาเอ็กซเรย์ฟันปะแล้วก็แบบเอ็กซเรย์ต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มเยอะแล้วแต่อันนี้มันยังเป็นอีกหน่วยหนึ่งซึ่งหน่วยนี้มันจะน้อยกว่าประมาณพันเท่ามั้งใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดแย้งได้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่เชี่ยวชาญอยู่แล้วเอาเป็นว่าครับทุกคนเมืองคือเงียบมากโซนเนี้ยมองไปทางไหนก็คือแบบไม่มีอะไรเลยไม่มีคนไม่มีอะไรทั้งสิ้นมีแค่เครื่องวัดนี้เท่านั้นที่บอกว่าตรงนี้มันไม่ปกติ
เคครับจุดสุดท้ายก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะฮะตอนนี้4 โมงเย็นเขาบอกว่าที่เนี่ยเราให้เรามาแวะซื้อของแล้วก็ที่ดังเลยคือสาเกนะครับแต่ใครเล่าจะกินสาเกตอนนี้ก็คือแวะซื้อของกินเพราะว่า2 ชั่วโมงจะขับกลับไปที่โตเกียวนะครับคือทัวร์นี้สตาร์ทโตเกียวแล้วก็จบที่โตเกียวแค่นั้นเลยไปเฮ้ยทุกคนนี่มันโปเกมอนนี่มันตัวสีชมพูชื่ออะไรนะลืมอะไรนะปุริอะไรวะชื่ออะไรนะชื่อตัวอะไรนะลืมแล้วอย่างนั้นเฮ้ยน่ารักมากเลยงงเลยฮะเขาทำสำหรับเด็กๆทำดีอ่ะไม่น่าเชื่อครับว่าพ้นจากคอนเทนต์เครียดๆมาจบด้วยการดูโปเกมอนอะไรครับเนี่ยก็ดีเหมือนกันเมื่อกี้ไปซื้อมามีเฮ้ยยาคูแบบกล่องทำไมไม่ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นสิตื่นเต้นไม่ได้กินเลยไม่รู้รสชาติเป็นไงชิมก่อนว้าวและปฏิบัติศิลป์และมีจุลินทรีย์และนี่คือป๊อปคอร์นมันหวานไม่น่าเชื่อมีของอย่างนี้อยู่บนโลกด้วยฝากถือได้ไหมแกะเลยเพื่อชิมรสชาติลองชิมก่อนกินเข้าไปคำแรกแล้วพูดพร้อมกันว่าอร่อยมันรสชาติมันตีกันอยู่เมื่อกี้ว่าแบบมันจะเป็นป๊อปคอร์นหรือมันจะเป็นมันหวานแต่มันมีความหวานจากมันหวานแล้วผสมเข้าไปเฮ้ยครั้งแรกมันจะงงๆก่อนว่าเอ๊ะอะไรมันจะมาอะไรมันจะไปฮันแน่อยากกินละสิเห็นปะมันจะงงว่าอะไรมาก็คำแรกก็เลยแบบอะไรไปลองซื้อมากินดู2 ชั่วโมงครับกลับโตเกียวครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์อะไรไม่ใช่ยังโอเคกลับโตเกียวก่อนเรียบร้อยครับตอนนี้ผมกลับมาถึงที่พักที่โตเกียวแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นการไปที่ทรหดมากเพราะว่าเรานั่งรถประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งจากโตเกียวไปฟุกุชิมะแล้วก็นั่งกลับอีก3 ชั่วโมงครึ่งนะฮะเพื่อไปแค่วันเดียวเลยจริงๆอ่ะมันแอบน่าเสียดายนิดนึงเพราะว่ามันมีหลายจุดที่ผมอยากไปแต่เขาไม่ได้พาไปนะเขาบอกว่ามันจะต้องเป็นทัวร์2 วันซึ่งจริงๆผมว่ามันพาไปได้เลยนะแต่ไม่เป็นไรก็มันก็ตามนี้แหละก็เดี๋ยวผมกะว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปอีกรอบนึงก็จะขับรถไปเองครับไปดูว่าเมืองที่เหลือของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะเพราะว่าอย่างโซนที่เราไปโซนแรกเนี่ยมันก็เริ่มฟื้นฟูแล้วแต่มันจะมีโซนที่แบบเฮ้ยเขายังไม่ได้ฟื้นฟูอะไรเลยอ่ะแบบมันยังไม่มีใครเข้ามาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่าสนใจเหมือนกันนะโอเคฮะแต่ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะฮะวันนี้เราไปแล้วฮะเจอกันใหม่ใครชอบวิดีโออย่างนี้ก็อย่าลืมนะให้กำลังใจเรานะฮะไปฮะบาย